สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาแชร์วิธีการถักสายกระเป๋าเชือกร่มด้วยวิธีที่ง่ายๆนะคะวันนี้จะใช้เชือกร่มเส้นขนาด 1.8 มิลและใช้เข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 4 ในการถักนะคะเริ่มต้นให้เราทำโซ่ขึ้นมา6โซ่ค่ะตรงนี้จะนับเป็นโซ่ที่1นะคะ2 3 4 5 6จากนั้นจะใช้วิธีการถักกลับนะคะโดยเริ่มถักกลับในโซ่นี้แทงเข็มแล้วเกี่ยวไหมมาค้างไว้แบบนี้นะคะจากนั้นก็แทงเข็มในโซ่ถัดไปนะคะตรงนี้แทงเข็มครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4และครั้งที่5แทงเข็ม5ครั้งเราจะมีไหมบนเข็มด้วยกันทั้งหมด6เส้นนะคะรวมทั้งเส้นแรกที่เริ่มต้นด้วยจากนั้นเราจะถอดเข็มย้อนกลับนะคะถอดเข็มครั้งที่1ให้ถอดเข็ม1เส้นก่อนนะคะจากนั้นครั้งที่2ให้ถอดเข็ม2เส้นครั้งที่3 2เส้นครั้งที่4 2เส้นส่วนครั้งที่5จะเหลือไหมบนเข็ม3เส้นตรงนี้ให้ถอดรวบครั้งเดียวแบบนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราจะถักกลับตรงนี้จะเห็นว่าเป็นห่วงโซ่แรกเลยแล้วก็จะมีห่วงโซ่ที่2เราจะแทงเข็มโดยเริ่มต้นที่ห่วงโซ่ที่2แทงลงไปกลางห่วงโซ่ตรงนี้นะคะกลางห่วงโซ่ที่2ทะลุไปด้านหลังนะคะตรงนี้ให้เราสังเกตว่าเป็นห่วงโซ่เราจะแทงลงไปตรงกลางแล้วไปทะลุออกด้านหลังเพื่อเกี่ยวไหมแบบนี้นะคะแทงเข็มแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมาอันนี้เป็นครั้งที่1ต่อไปครั้งที่2ก็แทงลงกลางห่วงโซ่ถัดไปนะคะครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งสุดท้ายจะแทงเข็มผ่าน2เส้นตรงนี้นะคะจะมีไหมด้วยกันทั้งหมด6เส้นนะคะถอดเข็มหลักแรกให้เราถอด1เส้นจากนั้นหลักต่อไปถอดทีละ2เส้นนะคะจนเหลือ3เส้นสุดท้ายก็ถอดรวบทั้ง3เส้นเหมือนเดิมนะคะเราจะถักซ้ำในขั้นตอนเดิมเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบนะคะแทงเข็มเริ่มต้นที่กลางห่วงที่2ทะลุมาด้านหลังนะคะห่วงถัดไปห่วงสุดท้ายจะแทงเข็มผ่าน2เส้นของหลักสุดท้ายจากนั้นการถอดเข็มในหลักแรกถอดเข็มเพียงแค่1เส้นแล้วถอดทีละ2เส้น3ครั้งครั้งสุดท้ายถอดผ่าน3เส้นถักซ้ำในรูปแบบนี้ขึ้นไปจนได้ขนาดความยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะเราต้องการสายกระเป๋าขนาดยาวแค่ไหนเราก็ถักขึ้นไปตามที่เราชอบเลยนะคะขั้นตอนการถักก็จะเป็นขั้นตอนที่ซ้ำๆในขั้นตอนเดิมก็ถือว่าเป็นวิธีการถักที่ไม่ยากนะคะขอแค่เราทำแถวแรกได้แถวต่อไปสเต็ปก็เหมือนเดิมเลยนะคะ
รต้องการกระเป๋าที่มีความหนามากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนโซ่ได้นะคะโดยสายนี้แม่แต่ถักโซ่ขึ้นมา6โซ่ถ้าใครต้องการความหนามากกว่านี้ก็เพิ่มจำนวนโซ่เริ่มต้นได้นะคะก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะในการเริ่มต้นถักเดี๋ยวจะถักซ้ำในขั้นตอนนี้จนได้ขนาดความยาวที่พอเหมาะตามที่ต้องการนะคะเดี๋ยวไปเจอกันตอนถักสายกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะค่ะเมื่อถักมาได้สายกระเป๋าตามความยาวที่ต้องการนะคะตรงนี้เป็นด้านที่โชว์ลายตัวนี้เป็นด้านในจะมีลักษณะแบบนี้นะคะเมื่อเราจะปิดชิ้นงานของสายกระเป๋าเราจะใช้วิธีการแทงเข็มผ่านเราจะข้ามโซ่แรกเหมือนเดิมนะคะแทงเข็มผ่าน2เส้นถัดมานี้นะคะตรงนี้ในตอนเริ่มแรกเราจะรวบ3เส้นใช่ไหมคะเราจะข้ามเส้นแรกมาเราจะแทงเข็มผ่านแค่2เส้นแล้วเกี่ยวไหมดึงมาลดห่วงถักลอดไปเลยแบบนี้นะคะจากนั้นก็แทงเข็มผ่าน2เส้นถัดมานะคะเป็นเส้นฝั่งหนึ่งของโซ่ยาวแล้วก็เป็นเส้นสั้นนะคะเกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงเหมือนเดิมหลักต่อไปผ่าน2เส้นเกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วง3หลักแล้วนะคะตรงนี้เป็นหลักที่4เกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงต่อไปหลักที่5แทงผ่าน2เส้นสุดท้ายตรงนี้นะคะเกี่ยวดึงมาลอดห่วงถักโซ่ล็อก1ครั้งแล้วตัดปลายไหมได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะตัดไว้ยาวเพื่อนำไปเย็บติดกับตัวกระเป๋านะคะก็จะได้สายกระเป๋าออกมาเป็นแบบนี้นะคะสายจับแบบนี้ก็คือมีข้อดีนอกจากลายสวยแล้วจะไม่ยืดไม่ย้วยนะคะจะมีความหนาแล้วก็อยู่ตัวดีนะคะตรงนี้แม่เตยก็จะตัดปลายไหมแล้วก็ไปถักเหมือนกันอีกข้างหนึ่งแล้วนำไปถักติดกับตัวกระเป๋านะคะสำหรับคลิปนี้ก็นำเทคนิคดีๆมาฝากเพียงเท่านี้อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามช่องชมพู่แฮนดี้คราฟต์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ